ครับเดี๋ยวมาดูการแต่งสวนทรายนะครับตัวนี้เป็นสวนทรายทรงตกกระถางนะครับผมปูสวยงามมากเลยนะครับผมได้เวลาตัดแต่งครับไปดูขั้นตอนการทำนะครับเดี๋ยวจะเอากิ่งออกบ้างนะครับผมก่อนจะมีกิ่งนี้นะครับที่มาด้านหลังขึ้นตัดออกไป1กิ่งนะครับนี่ครับแล้วยังมีอีก1กิ่งนะครับกิ่งนี้น่าจะเอาถูกตัดออกนะครับผมตัดออกนะครับเนี่ยโอเคโป่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมจากนะครับก็มาทำการขัดนะครับใช้ฟ็อกซี่ฉีดน้ำแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ใช้แปรงแบบนี้นะครับขัดหรือใครจะใช้ทองเหลืองก็ได้ครับแต่ต้นนี้กิ่งเล็กครับเปลือกไม่หนาก็ใช้แปรงขัดก็พอครับผมหลังจากขัดเสร็จนะครับให้ฉีดน้ำเปล่านะครับที่บริเวณซากนะครับก่อนที่จะทาลายซัลเฟอร์นะครับผมฉีดก่อนนะครับเหตุผลที่ฉีดเดี๋ยวจะได้ให้น้ำยาซึมลงซากนะครับผมเทน้ำยาครับก็ทาได้เลยนะครับนี่ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทรงตกกระถางสวยๆเลยนะครับต้นนี้นะครับเป็นสวนทรายครับเป็นสวนทรายอุบลครับต้นนี้ครับผมเลี้ยงมานานมากแล้วนะครับผมดีลาตกสวยๆเลยนะครับนี่ฮะจากฟูเยอะๆตัดเหลือแค่นี้นะครับผมให้ก้อนเล็กๆพุ่มเล็กๆพอครับเพราะว่าต้นเขาเล็กครับเดี๋ยวจะบดบังความสวยของซากนะครับซากเขาสวยมากนะครับผมเดี๋ยวมาดูชัดๆกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับผมมาดูรายละเอียดชัดๆกันนะครับผมนี่ครับรายละเอียดของซากครับซากก็สวยธรรมชาติครับผมไม่มีการแต่งอะไรนะครับผมขัดเฉยๆนะฮะนี่ครับเน้นซากธรรมชาตินะครับผมตกลงมาสวยมากครับครับพุ่มก่อเล็กๆครับไม่ใหญ่มากครับผมเป็นก้อนก้อนก้อนเล็กๆนะฮะนี่ครับผมนะครับสนทรายนะครับผม